สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ Urbanism Home ครับรายการที่จะชวนคุณไปออกแบบชีวิตทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองกับปอ The Urbanist นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ EP นี้ด้วยนะครับผมใกล้เข้ามาแล้วสำหรับเทศกาลแห่งความสุขเทศกาลปลายปีที่ใครๆก็ต้องคิดว่าจะจัดบ้านยังไงให้แบบตกแต่งบ้านให้เป็นแนวคริสต์มาสฮะนั่นเป็นสาเหตุที่วันนี้เรามากันที่ MS Natural Design นะครับผมจตุจักรซอย2โซนจตุจักรพลาซ่าโซนโฮมเดคอเรชันนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่คริสต์มาสก็ต้องคิดถึงต้นสนใช่ไหมฮะต้นสนที่นี่เขาแบบจะมีหลากหลายของต้นสนนะฮะเริ่มตั้งแต่ต้นสนที่เป็นต้นสีเขียวนะฮะจนกระทั่งมีหิมะแบบหิมะเล็กๆปลอยๆแบบนี้นะฮะจนกระทั่งไปถึงหิมะที่แบบว่าเต็มต้นแบบนี้นะฮะลองซูมดูนะฮะขนาดที่มันใหญ่แบบนี้ก็สามารถวางที่ห้องได้ด้วยเหมือนกันสิ่งที่มากับต้นสนก็จะมีพวกลูกบอลต่างๆมีสีสันนะฮะอันนี้โทนก็จะเป็นสีเขียวสีแดงสีทองนะฮะผมมีเลื่อมต่างๆแล้วก็ถ้าซูมดูความที่มันมีtexture พิเศษที่มันเป็นผลไม้นะครับผมมีนกต่างๆเฮ้ยเราว่าเวลาที่ decorate ต่างๆมันก็ต้องการความสีสันเนาะมันจะได้มีความสดชื่นเดินเข้ามาเรื่อยๆนี่นะฮะเจอกับน้องนัทแครกเกอร์หรือตุ๊กตาไม้นะครับผมมาพูดถึงนี้กันดีกว่าเมื่อกี้เราแอบพูดกันละเรื่องของ Nutcracker หรือว่าตัวตุ๊กตาไม้นะครับผมมันก็จะมีหลากหลายเนาะแต่ว่ามันมีสตอรี่ของ Nutcracker เนี่ยมันก็พูดถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่เหล่าบรรดาทหารที่กลับมาจากสงครามเนี่ยในช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเอาตุ๊กตาไม้เนาะให้กับลูกของที่บ้านนะครับผมคือบรรยากาศของคริสต์มาสมันก็จะแบบอบอุ่นมันจะเต็มไปด้วยสตอรี่ที่แบบพูดถึงการแบบกลับมาเจอกันของคนที่บ้านนะครับผมคริสต์มาสมันพูดถึงอดีตที่แบบ good old days เนาะเป็นอดีตที่แบบน่าจดจำดังนั้นแบบเราก็จะเห็นถึงแบบงานที่มันเป็นแบบงานลอและเพลางานที่มันเป็นแอนทีคหรือว่างานที่มันเป็นแบบอยู่ในเทพนิยายนะฮะนี่โซนนี้ความน่าสนใจก็คือว่ามีรถไฟที่ประดับประดาไปด้วยนัทแครกเกอร์หุ่นทหารไม้นะฮะแล้วก็มีน้องตุ๊กตาโนมแล้วก็คุณลุงซันตาคลอสอยู่นี่ฮะจะขาดไม่ได้เนาะต้องมีคุณลุงซันตาคลอสอยู่แบบนั่งคอยแบบว่าให้เอนเตอร์เทนคนนะฮะผมมาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าวันนี้เป็นโทนสีแบบดำๆนะฮะเวลาพูดถึงแบบคริสต์มาสหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยจะชอบนึกถึงแบบเวลาในขวดแก้วมันจะเป็นแบบคลาสสิกอะนี่เห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะตั้งแต่แบบตอนที่แบบเราเป็นเด็กเราก็จะชอบให้มันมีอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบเป็นคลาสสิกกับมันเป็นเหมือนหิมะเดี๋ยวก่อนเราพูดถึงน้องคนนี้ก่อนดีกว่านี่คือตุ๊กตาโนมซะมันมีสตอรี่ด้วยนะฮะสตอรี่ของมันเนี่ยตุ๊กตาโนมเนี่ยเขาเปรียบได้เป็นแบบองครักษ์ประจำบ้านเนี่ยแต่ว่าเขาจะเป็นแต่ก่อนมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรปูนโทษดินเนาะเป็นดินเผาเนาะแล้วก็จะตั้งตามสวนดังนั้นเขาจะแบบพอพูดถึงคริสต์มาสมันก็จะมีภาพของตุ๊กตาโนมเนี่ยคอยเป็นเดคอเรทคอยเป็นกิมมิคในงานของคริสต์มาสตลอดนะฮะพอมาจัดในบ้านมันก็กลายมาเป็นแบบตุ๊กตาที่แบบสร้างสีสันแล้วโดยเฉพาะการที่มันดูเหมือนเด็กมันก็จะทำให้แบบว่าคริสต์มาสทุกคริสต์มาสมันมีความสดใสเนาะมีความร่าเริงนี่ดูสิแบบว่าเดคอเรทเขาจะแบบเหมือนแต่งตัวเหมือนเด็กเนาะแล้วก็มีความเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นแบบคนแคะนะฮะ Merry Christmas นี่ขาดไม่ได้มีอะไรอีกบ้างพอมีตุ๊กตาโนมีซานตาคลอสก็ต้องมีแก๊งขนมผิงเนี่ยขนมผิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคนดี้ต่างๆเวลาพูดถึงคริสต์มาสทำไมมันต้องแบบมันเป็นแบบแคนดี้แบบนี้เนาะมีขนมผิงไหนนี่ขนมผิงที่เป็นรูปต้นคริสต์มาสไหนที่นี่เขาก็มีโซนที่เรียกว่าเป็นโซนสีขาวสีครีมสีชมพูสำหรับคนที่แบบว่าอยากที่จะได้แบบความแบบหวานบ้างในบ้านนะฮะนี่แม้แต่นัทแครกเกอร์ตุ๊กตาไม้นะฮะก็มีโซนที่เป็นแบบว่าสี
สีครีมสีขาวแบบนี้นะฮะนี่มันมีน้องแบบน้องนกฮูกด้วยนะน้องนกฮูกที่เพิ่งเกิดนะตาแหววแป๋วเลยนะฮะเกิดมาปุ๊บก็เจอกับสโนว์เลยนะฮะดูหน้าเขาสิฮะแต่ละตัวอ้อตายละซื้อไปวางได้นะฮะสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้ที่ห้องมาดูสีสันมีแบบมีเด็กเนาะมันเหมือนมีเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะงานที่เป็นงานแขวนแบบนี้นะฮะที่เป็นแบบว่าส่วนผสมระหว่างลูกศรแล้วก็มีตัวลูกบอลนะฮะผมแล้วก็กริตเตอร์แบบนี้ก็สามารถที่จะวางเอาไว้หรือแขวนเอาไว้นะฮะได้เลยนะครับผมมาถึงนี่แล้วฮะผมเดินเข้าไปได้ไหมฮะนี่ฮะโซนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ฮะผมมีล้อเลื่อนของเซนต์คลอสนะฮะขึ้นไปนั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะบอกว่าแล้วก็มีน้องกวางน้องกวางใส่หัวแล้วกวางใส่หัว2ตัวดูแบบว่าดูแบบเหมือนมันขยับได้ขนาดนี้แล้วก็มีน้องเพนกวินฮะเพื่อจะรู้ว่านี่คือแบบสโนว์นะฮะมีแบบสโนว์ที่พื้นนะครับผมสำหรับคนที่คิดถึงไอเดียว่าจะแต่งบ้านยังไงในช่วงคริสต์มาสนะฮะผมก็อย่าลืมมาที่นี่ฮะผม MS Natural Design นะครับจตุจักรพลาซ่าโซน C ซอย2นะฮะเขาก็จะมีของตกแต่งมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้นสนนะที่เราเดินผ่านมาทางนี้เนาะมีตุ๊กตาโนมนะมีเซนต์คลอสมีโบมีของขวัญเต็มไปหมดหรือว่าเลือกซื้อกันที่เป็นของขวัญก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้Urbanism Home ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันในตอนสิ้นปีนี้นะฮะพร้อมที่จะก้าวผ่านเข้าไปถึงปีใหม่ฮะติดตาม Urbanism Home นะครับผม EP ต่อไปว่าเราจะพาไปตกแต่งพาไปออกแบบอะไรบ้างที่ไหนกับป๊อ The Urbanist นะฮะผมวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณที่ติดตามกันมาฮะวันนี้สวัสดีครับ Merry Christmas นะครับผม